อันธรรมยังเมตตากาตายโยปนามะเสหิอะหังสุขิตาโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุกขาโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวราโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอะหังอภยาปัจจาโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบากอะหังอนิกาโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพพทุกขาปมุจจันตุขอท่านจงพ้นจากทุกข์ทั้งปวงสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นลัทธสัมปติโตมาวิกัจจันตุจงอย่าได้ปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมสกามีกรรมเป็นของตนกรรมตายามีกรรมเป็นผู้ให้ผลกรรมโยนิมีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสารณามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันติกระทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาปาปกังวาเป็นบุญหรือเป็นบาปตัสสะทายาทาภวิสันติจักเป็นทายาทจักต้องรับผลของกรรมนั่นแลการเจริญเมตตาทุกวันนั้นจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเกิดเมตตาจิตดับความขับแค้นใจดับความโกรธได้เทวดารักษาตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขปราศจากอันตรายผลของการเจริญเมตตาภาวนาทุกวันจะทำให้จิตของเราอ่อนโยนเกิดสมาธิไม่หลงการกิริยาสร้างไปเถิดระงับความโกรธดับความทุกข์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายญาติอันเป็นที่รักไม่สามารถที่จะบันดาลความสุขชนิดนี้ให้เกิดขึ้นในใจของเราได้ต้องฝึกเอาเองก่อนนอนทำทุกวันให้เกิดความคุ้นเคยเทวดารักษาแคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตดีขึ้นก็ให้กำลังใจคุณโยมผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสปรารถนาที่จะเจริญเมตตาภาวนาก็ขอให้รักษาความดีไว้เพราะวันนี้คือประโยชน์ของเราประโยชน์ตนประโยชน์ของเราใครทำใครได้อย่าไปละทิ้งการเจริญเมตตาท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรให้คุณโยมจงมีความสุขความเจริญในการงานการเงินเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติได้สร้างแต่กรรมดีสร้างบารมีของตนได้ดวงตาเห็นธรรมทุกท่านทุกคนเถิด